ใจมันร้อนมีเรื่องอารวาสตามภาษาผู้ชายเป็นเรื่องที่รุนแรงมากเพราะว่าตอนนั้นอ่ะมันเป็น30-1ตายแน่ผมชอบเดินสำรวจตอนกลางคืนไปเจอที่หนึ่งแล้วแบบมันดูแบบวังเวงแบบเข้าไปแล้วเหมือนเราไม่ได้ลบหลู่นะอยากเห็นอยู่ๆผมเกิดอาการผีอำขยับตัวไม่ได้คอหักชอบใส่ผ้าถุงแล้วก็เต้นแบบเกิร์ลกรุ๊ปเฮ้ยเรื่องที่ทำไปได้ยังไงใช่ไหมครับโอเคสมัยที่ผมเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเนี่ยผมอยู่ปี1และช่วงนั้นเป็นช่วงที่ต้องบอกว่าใจมันร้อนมันมีอยู่รอบหนึ่งที่ผมเนี่ยมีเรื่องอารวาสมีเรื่องแบบว่ามีเรื่องตามภาษาผู้ชายนะครับแล้วคืออันเนี้ยเป็นเรื่องที่รุนแรงมากเพราะว่าตอนนั้นอ่ะผมอ่ะมันเป็น30-1ผมไม่ได้อยู่กัน30นะอยู่1นี่แหละโดนล้อมเอาง่ายๆเลยคือผมก็มีหญิงของผมแล้วคือเขามันก็มีผู้ชายเนี่ยเขาก็มาจ้อแจ๊ปุ๊บผมก็ไม่พอใจผมก็ไปที่ร้านของเขาเป็นร้านเหล้าเขาเป็นเจ้าของคือเป็นเจ้าของร้านเหล้าอย่างเงี้ยผมก็ไปตอนนั้นผมก็ไม่ได้สนไม่ได้รู้ว่ามันจะเสี่ยงน่ากลัวผมก็ไปเดี่ยวเขาแต่ว่าเขาพวกเยอะเขาก็ลงมาล้อมผมต้องบอกว่าตรงนั้นผมกลัวมากผมคิดละมันตายแน่แต่ผมโดนล้อมอยู่แล้วสุดท้ายเนี่ยผมเอาตัวรอดออกมาได้ด้วยการเจรจาคือคำพูดของผมก็ไหลไปพยายามไหลว่าแบบเฮ้ยผมทำอะไรถูกต้องนู่นนี่จนกระทั่งสุดท้ายผมก็หลุดออกมาจากกลุ่มนั้นได้แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าไม่น่าตัดไปทำแบบนั้นเลยทำได้ไงวะหมดเวลาครับไม่ได้มันไม่โดนกระทืบวะโดนบ่อยแล้วไอ้โดนโดนบ่อยแล้วความทรงจำที่ไม่เคยลืมใช่ไหมใช่ผมไม่ลืมแล้วเพราะผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเท่าไหร่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับฟันผมพี่ตอนเด็กๆเนี่ยปั่นจักรยานเล่นกับเพื่อนก็ปั่นแบบปั่นแข่งกันสักพักอยู่ดีลงไปกองที่พื้นอย่างนี้เลยชอบแบบจักรยานล้มใช่จักรยานล้มแล้วแบบฟันหักครึ่งแบบครึ่งบนครึ่งล่างคึกแล้วตอนนั้นเด็กนะเด็กแบบประถมได้ตอนนั้นผมก็วิ่งกลับบ้านเลยแม่ก็แบบตกใจแล้วพ่อวิ่งไปที่จักรยานเพื่อไปเก็บฟันที่หักแล้วยังอยู่ดีที่พ่อกับแม่ผมเป็นเภสัชก็จะรู้พวกโรงพยาบาลเขามาใช้น้ำแข็งรีบพาไปโรงพยาบาลแล้วก็เอาไปต่ออันนี้ก็ต่อพอต่อปั๊บมันก็ต่อติดโชคดีว่าแบบรากฟันข้างในมันยังไม่ตายพอต่อเสร็จใช่ไหมผมก็มาทำครอบอีกรอบนึงดูออกไหมทีนี้ไม่เป็นครอบครับครอบฟันตอนนั้นมันมีเทคโนโลยีครอบมาแล้วเหรอตอนประถมไม่ผมเพิ่งครอบปีที่แล้วไม่ฟังบอกเรื่องที่จำไม่เคยลืมก็คือท็อปเคยมีรูมเมทอยู่ด้วยกันครั้งหนึ่งตอนเข้ามหาลัยมาใหม่ๆแล้วท็อปก็เล่นโทรศัพท์อยู่ในห้องของท็อปเองแต่เพื่อนอยู่ข้างนอกเราก็นึกว่าแบบเพื่อนมันออกไปแล้วเราก็แบบอยู่คนเดียวเงี้ยเราก็เต็มที่เลยสบายใจปล่อยใจเราก็ตดออกมาแบบสุดชีวิตแล้วเพื่อนก็มองหน้าเราแบบเฮ้ยกูอยู่นะเสียงมันเป็นยังไงเสียงตดเป็นยังไงยาวอะไม่ยาวแค่แบบนิดเดียวไม่จริงกูว่าแรงกูดังกว่านี้นี่ได้เลยแค่นี้พอแล้วมีอะไรออกมาไหมไม่มีเรายังไม่มีแล้วแบบเพื่อนก็แบบหันหน้ามาหาเราแบบเฮ้ยกูยังอยู่ตรงนี้นะตอนนั้นแบบยังไม่ค่อยสนิทกันไงแต่แบบก็สนิทกันพอประมาณแต่
มันก็เป็นเรื่องดีนะ มันได้ละลายพฤติกรรมไงแล้วผมตอนให้ทุกคนดูไหม ไม่ เอาดิเอาดิเอาดิเราเล่น แล้วน้องกายพี่ก็รอฟังเลย ไม่เป็นไร พร้อมฟังเรื่องที่เป็นเรื่องสาระยัง ตัวเราในอดีต ตัวเราในตอนนั้นก็คือตอนเด็กๆ เราก็เป็นคนที่ใจร้อน เป็นคนที่ก้าวร้าว เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็แบบไม่ค่อยฟังผู้ใหญ่ทั้งที่บางทีคุณพ่อคุณแม่เราก็อาจจะสอนเราด้วยความหวังดี หรือว่าห้ามปรามเราไม่ให้เราไปทำสิ่งที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ทะเลาะกับเขามีปากมีเสียงกับเขา เราก็อยากจะแสดงว่าตัวเราเองไม่ได้กลัวเขา ตอนนั้นเราก็ไปดึงแว่นตาพ่อออกจากหน้า แล้วก็ปาทิ้งไปที่อื่นต่อหน้าคนในบ้านอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นความทรงจำที่ทำให้รู้สึกว่าย้อนกลับไปนั่งคิดแล้วรู้สึกเสียใจที่ทำแต่ว่าตอนนี้ก็ยังดีที่ยังมีโอกาสได้แก้ตัวนะยังมีโอกาสได้แก้ตัวใหม่ แล้วก็คุณพ่อผมก็ยังอยู่ ก็ยังเป็นคุณพ่อที่สนับสนุนแล้วก็ซัพพอร์ตผมอยู่ ก็รู้สึกโชคดีที่ยังมีโอกาสแก้ตัวครับ เวลาฟังไอ้ปิงพูดนะรู้สึกคนอื่นแม่งไร้สาระไปเลยว่ะมันพูดดูดีอ่ะ โดยเฉพาะกูนี่แหละ มาครับครั้งหนึ่งในความทรงจำทำไปได้ยังไง ตอนนั้นผมเรียนที่เอาแล้วคณะมหาวิทยาลัยหนึ่งแถวรังสิตไม่บอกแล้วกันเดี๋ยว มีอยู่2มหาลัย สาม เอาเป็นว่าผมเอาเบอร์แล้วกัน คุณขัดเวลาผมอีกแล้วผมชอบเดินสำรวจตอนกลางคืน เดินสำรวจ คนเดียว เดินสำรวจ ใช่สำรวจทั่วมอสำรวจปุ๊บไปเจอที่หนึ่งแล้วแบบมันดูแบบวังเวงแบบเฮ้ยมันดูน่าสนใจเลยเข้าไปแล้วเหมือนแบบเราไม่ได้ลบหลู่นะ แต่ว่าเราเหมือนแบบเฮ้ยอยากเห็นว่ะคิดในใจอยากเห็นเราก็เลยเดินพอเราได้กลับบ้านปุ๊บประมาณช่วงวันตี 5อยู่ๆผมเกิดอาการผีอำขยับตัวไม่ได้คอนี่อย่างนี้เลยคอหักไม่ใช่คอหักคอเอียงไปหน้าต่าง แล้วก็แบบขยับตัวไม่ได้เลย พอทีนี้ไม่ได้ปุ๊บอยู่เหมือนมีคนดึงขาลงตกจากหมอนปึ๊บเสร็จแล้วเราแบบไม่ได้แล้วแบบเหมือนมันตื่นเราเลยแบบไปทำบุญดีกว่า ตอนนั้นแม่ตักบาตรพอดีเลยไปขอทำบุญตักบาตรด้วยพอทีนี้เสร็จพระทักไปทำอะไรไว้ระวังตัวด้วยนะแปลกใช่ไหมแปลกไหมนั่นแหละเป็นสิ่งที่ครั้งหนึ่งทำไปได้ยังไงก็ไม่รู้ทุกคนดูตกใจไม่ได้ตกใจเรื่องที่โดนอัมใช่ไหมตกใจว่าไม่ได้คนเดียวทำไมโทษครับ โตขึ้นมาเนี่ยผมเป็นคนที่อาบน้ำเสร็จแล้วก็ชอบใส่ผ้าตัวผ้าถุงไม่ใช้เราไม่ใช้ผ้าถุงเราไม่ใช้ผ้าถุง ผ้าเช็ดตัวแล้วก็เดินแบบในบ้านปกติแล้วผมชอบเป็นคนที่แบบคิดว่าอยู่คนเดียวแต่พี่อยู่บ้านพี่สาวนะแต่คิดว่าอยู่คนเดียวคิดว่าเขาออกไปทำงานผมก็เลยชอบใส่ผ้าถุงแล้วก็เต้นแบบเกิร์ลกรุ๊ปเต้นยังไงเต้นแบบรูเสาอะไรเงี้ยว่าไม่รู้ทำไมไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเห็นอยากเห็นขอเสาหน่อยไปข้อ2หน่อยดิขอเสาหน่อยเอาเลยอ่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วแหมเสารู้สึกอะไรไหมครับเสา คำถามเดียวคือมึงทำทำไมเอากูเหงาแล้วพี่สาวก็อยู่ก็เห็นทุกอย่างและผ้าถุงมันเป็นสีขาวมันก็มี ผ้าเช็ดตัว สีขาวมันก็มีแบบถ้าเป็นรายการก็เบอร์แบบช้างน้อย โอเค มีอีกแล้วครับ ยังไม่หมดใช่ไหมโอเค ผมว่าผมคนนี้ดีกว่าพี่นัทเขาจะเป็นออกแนวแบบพระแม่พันปีย้อนยุคหน่อย จะมีความแบบเชิดฉันเลิศขี้วายอ่ะว้าย
เฮ้ยอย่างเงี้ยอ่ะยกตัวอย่างให้ดูแต่เขานิสัยดีเขาก็จะมีมุมที่แบบน่ารักแบบห่วงใยเพื่อนเทคแคร์น้องๆตลอดเวลาก็คงต้องนินทาไมเคิลแหละครับเพราะว่าไมเคิลเป็นเหมือนเพื่อนรักของทั้งกลุ่มตลกไร้สาระแล้วก็เฮฮามากๆทำให้เพื่อนไม่เครียดในการทำงานครับผม ผมจะนินทาพี่ไมเคิลเพราะว่าแค่เขายืนอยู่เฉยๆอ่ะเขายังตลกเลยอ่ะแค่เขาเดินมาก็คือขำแล้ว เบนซ์เนี่ยเป็นคนที่เอาจริงแล้วแอบกวนตีนมากๆนะครับเขาจะชอบไปจับคนนู้นคนนี้แล้วก็แอบกวนตีนเนี่ยระวังไว้ ออกกำลังกายบ้างนะเบนซ์เวลาเรามาทำงานหนักปุ๊บแล้วถ้าเราไม่ออกกำลังกายมันจะไหวที่ไหนอะเบนซ์ ผมจะพูดถึงน้องรักที่ผมรู้จักในแก๊งพิทเบฟก่อนแล้วกันก็คือน้องป๊อปนั่นเองไปตีกอล์ฟค่อนข้างบ่อยแล้วก็รู้สึกว่าน้องเนี่ยมันค่อนข้างสายอุปกรณ์เกินไปทำให้เรารู้สึกว่ามันเก่งจริงหรือเปล่าวะหรือว่ามันแค่แบบโพสต์รูปตีวงสวิงไปนั่นนี่นู่น พี่ไมเคิลเนี่ยครับพี่ชายสุดที่รักของผมแอบมีความลุงหน่อยๆนะเวลาเขาพูดเขาจะมีสำเนียงที่แบบแงผมชอบที่เขาเป็นอย่างนั้นแล้วเขาก็แบบเป็นกันเองกับผมมากๆตั้งแต่วันแรกที่เขาเจอเขาแบบเพิ่งรู้จักกันตอนแรกอะผมจะไม่ค่อยกล้าเข้าไปทักอะไรขนาดนั้นแต่พี่แกเป็นคนที่แบบเรียกว่าทุบกำแพงโยนทิ้งไปจากผมเลยแล้วกันนินทาพี่สายลับภายนอกอ่ะดูเป็นคนแบบเท่ๆคูลๆน่าจะเป็นฟีลแบบเป็นผู้นำอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วแบบคุณลุงคนนึงแล้วก็ขี้บ่นมากสวดมนต์หรือยังทำไมไม่เก็บห้องบ่นไปเรื่อยเป็นแบบคุณลุงอะครับ น้องรักของผมเลยครับผมไมเคิลพูดจาฉะฉานเป็นบางครั้งฟังไม่ค่อยทันครับไมเคิลเนี่ยจะมี2ร่างร่างแรกเนี่ยคือร่างที่อยู่ด้วยกันปกติจะเรียกว่าไมเคิลร่างที่2คือร่างในการทำงานทำผมอะไรแต่งตัวอะไรเรียบร้อยเนี่ยจะเป็นมิเชลจะเป็นร่างหล่อครับคุยรู้เรื่องเป็นปกติที่สุด ไอรีแล้วกันมันเป็นคนที่แบบท่าเยอะอะแบบว่าทรงเยอะผมเป๊ะแอคอาร์ตเวลาถ่ายรูปเขาหล่อตลอดเวลาผมมันไส้แต่ว่าจริงๆเราก็รักค่อนข้างรักเขานะอยู่ด้วยกันเราก็ชอบแกล้งเขาบ่อยหน่อยอะไรเงี้ย พี่พาเวลเนี่ยขอคนนึงแล้วกันจะไปยิ้มไปไหนนักหนาหุ่นดีแล้วพักบ้างนะผู้หญิงคิดหมดแล้วขอร้อง พี่พาเวลครับพี่พาเวลเนี่ยมันไม่เชิงนินทาแล้วกันเป็นพี่ชายสุดที่รักที่เขาช่วยผมเทรนเนอร์ฟิตเนสคือหุ่นผมเนี่ยมันอาจจะผอมไปนิดนึงแล้วก็ไหล่ตกนิดนึงเขาช่วยเป็นเทรนเนอร์ให้พี่เขาเป็นพี่ที่สุดยอดครับเท่มากครับแต่บางทีก็แอคไปนิดนึง สิ่งที่คนมักเข้าใจผิดในตัวผมโดนมาทั้งชีวิตนะครับผมคนชอบคิดว่าผมเป็นฝรั่งอะเอาตรงๆเลยลูกครึ่งฝรั่งอิตาลีเยอรมันมีหมดแต่จะบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เลยไม่มีเลยสัก%เดียวคือพ่อผมเนี่ยเป็นคนจีนแม่ผมเป็นคนไทยนะครับผมเนื่องจากว่าชื่อผมคิดว่าชื่อแหละซึ่งจริงๆไมเคิลเนี่ยมาจากไมเคิลวองนัตตาเอง สิ่งที่คนเข้าใจผิดในตัวผมก็คือ ผมเป็นคนขี้เก๊กมากแล้วก็แบบชอบเก๊กไปทุกอย่างอะจะไปบอกให้คนอื่นว่าเฮ้ยเราไม่ใช่คนขี้เก๊กนะมันก็ไม่ได้แต่ว่าก็อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าผมมันไม่ใช่เป็นคนขี้เก๊กนะผมมันเป็นคนกวนตีน ผมไม่มีแฟนครับผมไม่เคยมีแฟนเลยตลอดชีวิตแต่คนชอบบอกว่าผมมีแฟนอะทำไมไม่รู้ตัวตนอีกมุมที่ใครหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับโมโหได้ง่ายเป็นสิ่งที่เราติดมาตั้งแต่ตอนเป็นนักกีฬาใหม่ๆนะนิสัยเนี่ยมันก็เป็นนิสัยที่มันไม่ดีเท่าไหร่ก็พยายามปรับปรุงมาตั้งแต่มัธยมแล้วนะครับแต่ก็รู้สึกว่าตอนนี้เบาบางขึ้นเยอะมากผมเองก็มีอาชีพไลฟ์สดด้วยครับเวลาอยู่บนไลฟ์ผมก็จำเป็นที่ต้องทำให้คนอื่นสนุกเอนเตอร์เทนแต่ว่าเวลาเรามาอยู่ใช้ชีวิตในชีวิตจริงก็เราก็อาจจะไม่ได้ alert เหมือนกับเวลาอยู่บนไลฟ์ที่จริงผมเองก็เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงเวลาอยู่คนเดียวก็เราก็ต้องมีการปรับตัวบ้างเอาจริงๆจะเป็นคนแบบหัวร้อนง่ายจะเป็นหัวร้อนแบบเก็บกดอย่างเล่นเกมแพ้แล้วก็แบบว่าเพื่อนด่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเงียบแต่ก็แบบโกรธมากโกรธที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่ามีความเป็นผู้นำครับเพราะว่าผมนี่ทำกิจกรรมตั้งแต่โรงเรียนแล้วจนถึงมหาลัยเนี่ยผมก็ยังทำกิจกรรมอยู่ไม่ใช่แค่การเป็นผู้นำครับผมก็สามารถเป็นผู้ตามได้เหมือนกันเพราะว่าการที่เราทำงานหนึ่งถ้ามัวแต่มีแต่ผู้นำทุกคนนำหมดงานมันก็ไม่สามารถดำเนินออกมาได้อันนี้ผมกลัวตั้งแต่เด็กแต่ว่าน่าจะไม่มีใครรู้นะครับผมกลัวน้ำทะเลผมไม่กล้าลงทะเลนะแต่ผมกลัวสิ่งที่อยู่ใต้ทะเลผมเคยเล่นบานาน่าโบ๊ทแล้วพอตกน้ำลงไปเนี่ยเผอิญว่าพี่ที่อยู่ข้างหน้าผมใกล้ๆกันเลยเนี่ยโดนแมงกะพรุนไฟลวกแล้วเรารอดเราไม่โดนแต่ว่าครั้งนั้นทำให้เราฝังใจแล้วเราก็แบบไม่ค่อย comfortable ถ้าแบบต้องแบบลงน้ำทะเลที่เรามองแบบไม่เห็นข้างล่างมันลึกมันก็น่ากลัว สิ่งที่ผมกลัวก็คือ
เข็มฉีดยา พอเห็นว่าแบบเป็นแค่เข็มอะหัวปลายเข็มอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบหยีแล้วอะแล้วก็เคยฉีดวัคซีนแบบหมอปักลงไปแล้วก็แบบผมนั่งเกรงจนแบบเลือดอะมันย้อนเข้าเข็มอะเลยต้องแบบว่าดึงเข็มออกแล้วก็ปักเข็มในกลายเป็นว่าโดนจิ้มไป2 รอบ เสียทรงเมื่อเจอตุ๊กแกครับ เพราะว่าเคยไปบ้านเพื่อนแล้วก็เราจะไปเข้าห้องน้ำบ้านเพื่อน แล้วผมปิดประตูแล้วผมเพิ่งเห็นตุ๊กแกอยู่ตรงที่มันอยู่ข้างหลังประตูอะแล้วมันก็อ้าปากแต่ท็อปอะไม่สามารถเปิดประตูแล้วออกไปได้เหมือนมันเป็นปมด้อยของท็อปแล้วก็คือจะระแวงละถ้าเพื่อนมาจับตัวเงี้ยเราก็จะนึกว่าเป็นตุ๊กแกละ นานมากแล้วน่าจะประมาณสักป .5 ป .6 อะไรอย่างเงี้ยเหมือนตอนนั้นนั่งเรียนอยู่มองขึ้นไปข้างบนเห็นแบบผีเสื้อกลางคืนที่แบบตัวใหญ่มากๆแบบเป็นคนกลัวผีเสื้อมากแล้วมันเกาะอยู่ในห้องร้องไห้แบบเพราะว่ากลัวไม่อยากให้มันอยู่กลัวมันบินลงมาแล้วแบบจะทำยังไงรู้สึกว่าอยู่ไม่ไหวแล้วแบบจะปีนหน้าต่างแล้วก็จะกระโดดหน้าต่างเพื่อหนีแล้วเพื่อนในห้องอ่ะช่วยกันห้ามแบบดึงแขนอาจารย์ก็มาแบบสอนต่อไม่ได้สุดท้ายก็คือโทรเรียกคุณแม่มารับกลับบ้าน เรื่องที่ทำให้ผมเสียทรงที่สุดคุณแม่ผมครับจริงๆผมเป็นคนกลัวคุณพ่อคุณแม่ในการที่แบบตะคอกหรือว่าสอนผมหรือว่าด่ามากๆเพราะเราเป็นหนึ่งคนที่แบบไม่ชอบการทำผิดเราเถียงกับเขาไปสุดท้ายแล้วก็ร้องไห้ซึ่งก็แบบรู้สึกเสียใจมากๆเวลาแบบเราทะเลาะกับพ่อแม่ที่สำคัญก็คือกลัวแม่ด่าครับผม ผมต้องบอกก่อนว่าโปรเจกต์เนี้ยคือถ้าตั้งแต่ผมเกิดมาทำงานในวงการมาตั้งแต่ม.ปลายนะครับผมรู้สึกว่างานนี้เป็นงานที่ผมคาดหวังเยอะที่สุดแล้วก็เราพยายามในโปรเจกต์นี้มากซึ่งวันที่เรารู้ว่าเราได้ร่วมในโปรเจกต์นี้ต้องบอกเลยว่าเรารู้สึกดีใจมากๆรู้สึกเหมือนฝันน่ะไม่แน่นะว่าที่เราแบบพยายามมาจนถึงวันเนี้ยมันอาจจะเพื่อวันนี้ก็ได้ก็จริงๆมันก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งประสบการณ์ใหม่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนุกกับการที่เราได้ทำงานเป็นกลุ่มแค่แคสหรือแบบยังไม่ได้เริ่มถ่ายเราก็รู้สึกว่าเราสนุกกับการที่มาจอยกันทุกๆคนแล้วก็รู้สึกว่าจะทำให้เต็มที่ครับผมอยากทำผลงานออกมาให้ดีแหละครับอย่างแรกก็คืออยากทำให้คนเชื่อมากที่สุดไม่ว่าเราจะได้รับบทบาทไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ตามแล้วก็ที่สำคัญสำหรับนัทคือระหว่างทางที่เราจะไปถึงจุดนั้นนะครับมันก็จะมีโมเมนต์หลายๆอย่างที่ได้ทำร่วมกันกับเพื่อนๆน้องๆแล้วก็แบบทีมงานมันก็อยากจะเก็บโมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเก็บไว้ว่าแบบครั้งนึงเราได้ทำงานกับทีมที่เราแฮปปี้มีความสุขแล้วก็อยากเก็บความทรงจำอันนี้ไว้ตั้งเป้าหมายไว้ก็อยากให้ตัวเองเล่นออกมาได้ดีแล้วก็คนก็สามารถแบบมาดูเราและอินกับเราไปตามครับก็มันน่าจะเป็นอะไรที่ภูมิใจสำหรับเรามากเพราะเราตั้งใจมากกับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแรกของผมด้วยก็ฝากด้วยนะครับก็เป็นโปรเจกต์ที่ผมคาดหวังแล้วก็อยากจะให้โปรเจกต์นี้ประสบความสำเร็จนะครับไม่เคยแบบถ่ายเป็นกลุ่มอะไรประมาณนี้ซึ่งเป็นความท้าทายที่ว่าเราจะไปอยู่ด้วยกันไปรอดยังไงก็สุดท้ายก็อยากจะขอบคุณที่ให้พวกเราได้เข้ามาอยู่เป็นส่วนร่วมในโปรเจกต์ซีรีส์ Y พิทเบฟนะครับขอบคุณครับทั้งซีรีส์แล้วก็นิยายของมันเป็นอะไรที่เนื้อเรื่องที่ดีแล้วก็ฐานแฟนคลับที่เยอะมากก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยแล้วผมก็ทำเต็มที่แน่นอนนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้อยากให้มันออกมาได้ดีผมตั้งเป้าหมายกับโปรเจกต์นี้ครับไว้มากครับอยากจะช่วยทุกคนทั้ง12คนหรือว่าทีมงานก็ตามครับให้ไปถึงจุดที่แบบเราดันไปได้สุดละพยายามเต็มที่นะครับแล้วก็มอบความสุขให้กับทุกคนนะครับที่รอติดตามซีรีส์เรื่องนี้อยู่นะครับเชื่อว่าทุกคนจะมีความสุขกับซีรีส์เรื่องนี้แน่นอนครับฝากด้วยนะครับอยากทำให้มันออกมาดีที่สุดอยากทำให้แบบว่าสมกับที่ได้รับบทบาทไม่ว่าจะเป็นบทบาทอะไรก็ตามเนี่ยครับเป้าหมายของผมอีกอันนึงก็คือการที่ทำให้คนดูมีความสุขแล้วก็ทำให้ซีรีส์เนี้ยมีชื่อเสียงโด่งดังไปพร้อมกับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ตัวผมเองด้วยเพื่อที่ผมเนี่ยจะทำให้ที่บ้านแบบได้สบายกันสักทีสำหรับผมก็เป็นคนที่ถ้าทำอะไรแล้วก็ทำสุดทำเต็มที่ต่อให้ผลออกมาจะสำเร็จหรือล้มเหลวก็ไม่เป็นไรเพราะอย่างน้อยทุกครั้งที่เราได้ลงมือทำไปมันก็คือประสบการณ์ก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะทำให้ดีที่สุดครับหวังว่าทุกคนจะเห็นความตั้งใจของพวกเราแล้วก็สนับสนุนพวกเราติดตามพวกเราดูทุก EP ดูตั้งแต่ Boy Journey ไปจนถึงซีรีส์ทุกตอนนะครับสำหรับโปรเจกต์พิทเบฟนะครับป๊อปก็วางเป้าหมายของตัวป๊อปไว้ว่า1ป๊อปก็เป็นเด็กใหม่ในวงการด้วยป๊อปก็เลยมองเป็นเรื่องของประสบการณ์มากกว่าสิ่งที่เราจะประสบความสำเร็จในอนาคตครับการที่เราได้มาทำงานในกองที่มันดีขนาดนี้แล้วก็มีทีมงานที่น่ารักทุกคนป๊อปรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่อบอุ่นมากๆแล้วก็พวกเขาก็เทคแคร์ป๊อปดีมากๆป๊อปตั้งใจเต็มที่ครับแล้วก็
อยากให้งานทุกผลงานออกมา ให้พี่เขาภูมิใจในตัวบ๊อบไปสุด แล้วก็ไม่ผิดหวังกับสิ่งที่บ๊อบเลือกทำนะครับ ผมก็ตั้งเป้าหมายก็เป็นความฝันใหญ่สุดของผมแหละก็คือได้ทำงานในวงการบันเทิงเป็นดารานักแสดงผมคิดว่าผมอาจจะต้องไปฝึกอะไรเพิ่มเพราะว่าผมอาจจะยังไม่คุ้นเคยยังไม่มีประสบการณ์เท่ากับพี่ๆคนอื่นๆแต่ก็จะพยายามให้เต็มที่ครับโปรเจกต์พิทเบฟก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ผมจะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็หวังว่าแฟนๆทุกคนจะรอคอยเราแล้วก็รอคอยซีรีส์ที่กำลังจะมาถึงนะครับยังไงก็ฝากติดตามได้เลยนะครับทำความรู้จักกับหนุ่มๆจากโปรเจกต์ Pit Babe The Series กันไปแล้วซึ่งในแต่ละ EP เราจะมีการค้นหา MVP ประจำ EP นั้นเพื่อเก็บสะสมคะแนนไปเรื่อยๆจนจบซีซั่นใครที่ได้คะแนน MVP สะสมเยอะที่สุดก็จะได้เป็น MVP Boys Journey และในภารกิจนี้เราจะให้แต่ละคนโหวตเพื่อนที่ประทับใจมากที่สุดใครที่ถูกโหวตเยอะที่สุดก็จะได้เป็น MVP ของภารกิจนี้ใครและ MVP ของ EP นี้คือเชิญเลยครับเอาตรงๆเลยนะคือ EP นี้ถ้าผมไม่ได้เนี่ยมันก็คงเจ๊งแล้วแหละมันคงจบแล้วมันคงจบแล้วชีวิตเนี้ยผมอาจจะสนุกสุดหล่อสุดอาจจะแบบน่ารักสุดในที่นี้ก็ตามแต่พวกคุณทุกคนทำได้ดีแหละโอเคไม่แย่โอเคนะครับผมก็ต้องบอกว่าสำหรับรายการของพวกเรานะครับใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมครับติดตามนะครับผมรายการ Boy Journey นะครับภารกิจพิชิตใจนะครับผมติดตามได้เลยทาง IG และ Facebook นะครับ Pit Babe The Series นะครับแล้วก็ติดตาม Twitter แล้วก็ติดตามช่อง YouTube ได้นะครับผมช่อง Chain 2561นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า EP ถัดๆไปพวกเราจะไปป่วนที่ไหนทำภารกิจอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะชนะอีกรอบนึงเพราะว่าชนะทุก EP เลยก็ได้ใครจะรู้โอเคครับมาเจอกับพวกเราได้ครับฝากติดตามด้วยครับบ๊ายบาย